ประกาศยังเป็นทางการนะครับสำหรับมิชลินปี 2026 นี้ออกยางรุ่นใหม่มา2รุ่น Primacy SUV Plus ตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นรุ่นเรื่องการก่อถนนการรีดน้ำเนี่ยคิมไม่เป็นห่วงเลยแต่ว่าส่วนหนึ่งเลยที่คิมอยู่จริงๆก็คือเรื่องของการโยนตัวรุ่นที่จะออกใหม่ล่าสุดเนี่ยตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นสำหรับรถเก๋งรถคอมแพครถทรงหรูนะครับคอนเซปต์หลักๆคือคุณจะได้ยางสปอร์ตที่มีความสุนทรีในการใช้งานครับประกาศยังเป็นทางการนะครับสำหรับมิชลินปี 2026 นี้ออกยางรุ่นใหม่มา2รุ่นจากรุ่น Primacy SUV Plus จะเป็นรุ่นอะไรวันนี้คิมมีคำตอบครับสวัสดีครับวันนี้คิมไทยบิดกลับมาอีกครั้งนะครับต้องบอกว่าเป็นคลิปพิเศษข่าวล่ามาเร็วที่สุดแล้วนะครับสำหรับมิชลินนะครับปี 2026 นี้นะครับมียางรุ่นใหม่ออกมาทั้งหมด2รุ่นนะครับผมแล้วก็ไซส์สำหรับรถ SUV PPV เนี่ยก็จะเปลี่ยนรุ่นนะครับผมเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกก่อนเลยนะครับสำหรับรถ SUV และ PPV ก่อนนะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะใช้ยางไซส์ 225/6/57 235/6/17 235/6/57 พวก 235/6/18 แล้วก็รถกระบะยกสูง 265/7/16 265/6/57 265/6/18 265/50/20 แล้วก็ไซส์ของ Primacy SUV Plus ตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นรุ่น Primacy 5 แทนแล้วนะครับเพื่อนๆฟังไม่ผิดแน่นอนครับเพราะว่าเพื่อนๆจำได้ใช่ไหมว่า Primacy 5 จริงๆมันสำหรับรถเก๋งซีดานและรถคอมแพคแล้วด้วยสภาพตลาดบ้านเราตอนนี้ต้องบอกว่ารถ SUV รถ PPV เดี๋ยวนี้รูปแบบของรถสมรรถนะของรถมันเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าการที่มิชลินออกมาใช้รุ่น Primacy 5 เนี่ยมันจะตอบเรื่องของสมรรถนะไม่ว่าจะเป็นการก่อถนนการรีดน้ำสามารถที่จะตอบรถ SUV PPV ได้เยอะขึ้นแน่นอนเพราะว่าอะไรเพื่อนๆลองดูดิรถ SUV เดี๋ยวนี้เมื่อก่อนเป็นรถน้ำมันใช่ไหมเดี๋ยวนี้เป็นรถทั้งไฮบริดรถไฟฟ้า performance มันต้องแบบดีขึ้นเยอะมากๆมันก็เลยเป็นคำตอบเลยนะครับว่าเฮ้ยทำไมมิชลินเขาถึงย้ายจาก Primacy SUV Plus มาเป็น Primacy 5 เรื่องการก่อถนนการรีดน้ำเนี่ยคิมไม่เป็นห่วงเลยเพราะว่าตัว Primacy 5 เนี่ยมันดีมากกว่าตัว Primacy SUV Plus อยู่แล้วแต่ว่าส่วนหนึ่งเลยที่คิมอยู่จริงๆก็คือเรื่องของการโยนตัว SUV PPV เนี่ยมันเป็นรถที่ทรงสูงเนาะอย่าง Fortuner Ford Everest Toyota Wellfire หรือว่าจะกระบะยกสูง Isuzu Highlander Ford Raptor อะไรพวกนี้ถ้าสมมติว่าเราใช้ยางที่มันรู้สึกว่าโยนตัวเยอะเนี่ยมันจะส่งผลทำให้มันเกิดการโยนตัวเยอะโดยเฉพาะเวลาเข้าโค้งเนี่ยเพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันไม่หนึบมันอาจจะเอาไม่อยู่ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่คิมรู้สึกว่าคิมอยู่ในใจว่าเฮ้ยมันจะได้หรือเปล่านะสำหรับ Primacy 5 ที่จะมาแทน Primacy SUV Plus ตัวนี้แต่คำถามเนี้ยเดี๋ยวคิมจะมาหาคำตอบให้เพื่อนๆนะครับแล้วก็ไปทดสอบกับรถกระบะยกสูงรถ PPV รถ SUV เนี่ยแล้วจะมาบอกเพื่อนๆนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องสมรรถนะเนี่ยมันดีขึ้นเยอะขนาดไหนถ้ามาเปลี่ยนเป็นใช้ Primacy 5 แทนและที่สำคัญการโยนตัวเวลาเข้าโค้งเนี่ยฟีลลิ่งจะเปลี่ยนไปไหมทุกตัวเป็น Extra Load หมดนะมันจะมีความเฟิร์มมากกว่าตัว Primacy 5 ทั่วๆไปนะอันนี้ผมบอกก่อนไปดูสเปคมาแล้วแต่ยังไม่รู้แหละความเฟิร์มของ Extra Load มันจะสามารถรองรับการโยนตัวของรถทรงสูงเนี่ยได้มากน้อยเพียงไหนยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆรอติดตามชมได้ครับสำหรับส่วนนี้เดี๋ยวคิมไปทดสอบและคิมมาบอกเพื่อนๆครับรุ่นที่จะออกใหม่ล่าสุดเนี่ยตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นสำหรับรถเก๋งรถคอมแพครถทรงหรูนะครับนั่นก็คือรุ่น Primacy 5 Energy ครับผมก็มาสักพักแล้วว่าทำไมยางแบบ Toyota Cross 225/50/18 BYD 215/50/18 ยางมันขาดจังวะซึ่งมาบางอ้อว่ามิชลินเขาจะออกยางรุ่นใหม่รุ่น Primacy 5 Energy Primacy 5 Energy ไม่ได้ทดแทน Primacy 5 ทุกไซส์จะเริ่มต้นตั้งแต่ขอบ 18 เป็นต้นไป 18 19 20 เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆบางคนที่ใช้ยางพวกขอบ 17 อย่าง 215/57 225/17 215/6/17 เนี่ยอาจจะต้องใช้รุ่นเก่าอยู่นะครับ Primacy 5 Energy รุ่นนี้เนี่ยผมเห็นหน้าตามาแล้วแพทเทิร์นดูแบบลายแบบโบราณไปนิดนึงแต่ว่าคิมอยากจะบอกงี้ว่าลายดอกยางประเภทนี้เพอร์เฟกต์ในเรื่องของสมรรถนะการรีดน้ำการก่อถนนคือดีมากๆอยู่แล้วนะครับเรามาลงรายละเอียดกันนิดนึงว่า Primacy 5 Energy รุ่นนี้ในช่วงเปิดพีเรียดแรกเนี่ยเขามียางไซส์อะไรบ้างนะครับ Popular เนี่ย 215/50/18 215/50/18 225/50/18 ขอบ 19 ขอบ 20 เนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นตารางมาให้ดูนะครับสำหรับพีเรียดแรกนะครับซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นรถตลาดจริงๆนะณวันนี้ใครๆก็ใช้ขอบ 18 กันขอบ 19 20 ก็จะตามมาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นจะส่งการแล้วเพื่อนๆอยากเปลี่ยนยางใหม่ลองดูนะครับว่ารอไหวไหมรุ่น Primacy 5 Energy ถ้ารอได้ผมแนะนำนะครับว่ามันคุ้มมากแน่ๆครับผม
คอนเซปต์ของ Michelin Primacy 5 รุ่นนี้นะครับมั่นใจได้ไกลกว่าแม้เวลาเปลี่ยนด้วยคอนเซปต์เนี้ยเขาบอกเลยนะว่า Michelin Primacy 5 Energy ได้ AAA คือ A ในเรื่องของการก่อถนน A ในเรื่องของความนุ่มเงียบและ A ในเรื่องของอายุการใช้งานครับแล้วเขาใส่เทคโนโลยีอะไรใน Michelin Primacy 5 Energy รุ่นนี้บ้างนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยที่คิมว่าผู้บริโภคคนไทยชอบที่สุดก็คือเรื่องเสียงนะครับใครที่เคยใช้ก็จะรู้อยู่แล้วแหละว่า Michelin Primacy 5 เรื่องเสียงคือเขาคือท็อปแรงค์ด้วยเทคโนโลยีแรกนะครับชื่อว่า Michelin Piano Acoustic Turning นะครับออกแบบบล็อกดอกยางให้มีความโค้งมนขึ้นมีมุมเพิ่มมากยิ่งขึ้นซึ่งส่วนนี้มันจะทำให้ช่วยลดแรงต้านของลมแล้วก็ทำให้เสียงเนี่ยมันลดน้อยลงนะครับเทคโนโลยีที่2นะครับ Michelin Silent Lift Gen 3 คือเขาทำให้ฐานบล็อกดอกยางเนี่ยมันแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นฐานบล็อกดอกยางเนี่ยมันก็ต้องส่งผลต่อเรื่องก่อถนนใช่ไหมแต่ไม่ใช่นะครับมันยังส่งผลในเรื่องของเวลาการเกิดการบิดตัวมันทำให้เสียงลมไหลผ่านมันน้อยลงด้วยทั้งเปียโนอะคูสติกแล้วก็ตัว Silent Lift Gen 3 ตัวนี้เป็นส่วนตัวช่วยกันนะครับที่ทำให้เสียงของ Michelin 5 Energy รุ่นนี้เนี่ยมีเสียงที่เงียบขึ้นครับส่วนที่2นะครับก็คือเรื่องของการยึดเกาะถนนรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่มันเกาะถนนได้ดีขึ้นนะครับเทคโนโลยีที่1เกี่ยวกับเรื่องของเกาะถนนก็คือ Michelin Max Touch นะครับในหลายๆรุ่นที่ผ่านมา Pilot Sport 5 Primacy 5 ตัวเก่าอะไรเงี้ยก็คือมันมี Max Touch ซึ่งตัวนี้มันจะทำให้หน้ายางเนี่ยสามารถสัมผัสกับพื้นถนนได้เต็มหน้านะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการเกาะถนนหรือการรีดน้ำพวกนี้ก็สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่แล้ว Max Touch ตัวนี้นอกจากเรื่องของการยึดเกาะถนนแล้วการที่หน้ายางสัมผัสกับพื้นถนนเต็มหน้าเนี่ยมันช่วยแบ่งเบาภาระในเรื่องของการรับน้ำหนักมันก็ยังช่วยการเพิ่มอายุการใช้งานของ Michelin 5 Energy รุ่นนี้ด้วยนะครับจริงๆมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างด้วยเขาเป็น Slim Belt ที่ออกแบบมาใหม่นะครับเบลต์ตัวนี้มันทำให้แข็งแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับถึงแม้ว่าวัสดุที่เขาใช้เนี่ยมีขนาดเล็กลงตัวนี้มันสามารถระบายความร้อนได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับซึ่งการระบายความร้อนได้ดีหน้ายางมันจะเกิดแรงต้านการหมุนที่มันน้อยลงไปด้วยซึ่งมันส่งผลต่อเรื่องของการประหยัดเชื้อเพลิงครับส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่ทำให้ยาง Michelin 5 Energy ตัวนี้เนี่ยใช้พลังงานลดลงนะครับด้วยโครงสร้างที่เขาออกแบบให้มาแข็งแรงเพิ่มมากขึ้น Michelin Primacy 5 Energy รุ่นนี้เนี่ยสามารถใช้กับรถไฟฟ้าได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นส่วนต่อเติมออกมานะครับที่ทำให้ยาง Michelin Primacy 5 Energy รุ่นนี้เนี่ยสามารถใช้กับรถไฟฟ้าแล้วก็คุ้มค่าในเรื่องตัวยางสมรรถนะเองแล้วก็ทำให้ระยะยืดของการใช้งานต่อการชาร์จแบตทีนึงมันเพิ่มมากขึ้นด้วยครับแต่สิ่งสุดท้ายนะครับที่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอีกส่วนหนึ่งก็เรื่องอายุการใช้งานของมันต้องยาวครับมิชลินเนี่ยแต่ไหนแต่ไรเนี่ยเรื่องอายุการใช้งานของเขายาวมากๆอยู่แล้วนะครับเขาเนี่ยยังไงโฟกัสอยู่เรื่องนี้แหละเพราะว่ามันเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วย Michelin Primacy 5 Energy รุ่นนี้เนี่ยก็ใช้คอมเปลตัวใหม่ครับชื่อว่า Michelin Energy Passive 2.0 Compound ครับเรื่องแรงต้านทานการหมุนเนี่ยผมรับรองเลยว่ามันต้องดีขึ้นส่งเรื่องของประหยัดพลังงาน2เรื่องของอายุการใช้งานการสึกหรอการที่สึกหรอช้าคือเนื้อยางต้องแข็งใช่ไหมถ้ายางแข็งสึกช้าแต่เกาะถนนไม่ดีถ้ายางนิ่มเกาะถนนดีแต่ใช้ได้ไม่นานแต่2ส่วนเนี้ย Michelin เขาทำได้มันเป็นความสมบูรณ์ของเทคโนโลยีการวิจัยของเขา Michelin Primacy 5 Energy รุ่นนี้สามารถตอบโจทย์เพื่อนๆได้แน่นอนความคุ้มค่าอายุการใช้งานสมรรถนะเสียงนุ่มเงียบหน้าตาอาจจะไม่สวยนะครับแต่อันนี้จูบหอมแน่นอนนะครับใครนะที่กำลังจะหายางเปลี่ยนอยู่นะครับรอได้เลยนะครับเมษายนนี้มาแล้วช่วงแรกเนี่ยเป็นขอบ18แล้วก็ขอบ20มาแล้วก็จะมาเรื่อยๆนะครับมีขอบ16มาจอยนิ่ง17นิดนึงซึ่งไม่ใช่ไซส์ตลาดแล้วก็เป็นขอบ18 19 20นะครับและ EU Label ของ Michelin Primacy 5 Energy รุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันคือ A ประหยัดน้ำมันเกรด A นะครับเบรกบนถนนเปียกก็เกรด A เสียงก็ขีดเดียวจบนะครับใครมีปัญหาในเรื่องของประหยัดน้ำมันรีดน้ำไม่ดีเสียงดัง Michelin Primacy 5 Energy รุ่นนี้ตัดจบปัญหาป้ายสติ๊กเกอร์บ่งบอกชัดเจนเพื่อนๆหายห่วงได้ครับตัวสุดท้ายนะครับที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือ Pilot Sport 5 Energy ครับ Pilot Sport 5 เป็น Pilot Sport 5 Energy นะครับต้องบอกเพื่อนๆอย่างนี้ก่อนนะครับว่า Pilot Sport 5 Energy เนี่ยไม่ใช่ไซส์ตลาดนะครับเป็นไซส์สำหรับรถแบบพรีเมียมอีกระดับขอบ18ขอบ19ขอบ20คือขอบเล็กไม่มีพูดง่ายๆเพราะว่า Michelin Pilot Sport 5 Energy รุ่นนี้เนี่ยเขาออกแบบเพื่อที่จะมาเซิร์ฟในกลุ่มลูกค้าอีกแบบนึงPilot Sport 5 Energy ที่พัฒนามาก็คือเรื่องของการก่อถนนคอนเซปต์หลักๆของ Pilot Sport 5 Energy รุ่นนี้คือ
คุณจะได้ยางสปอร์ตที่มีความสุนทรีในการใช้งานครับเรื่องความสุนทรีเรื่องการตอบสนองการขับขี่เรื่องอายุการใช้งานเรื่องประหยัดพลังงานพวกนี้คือมันต้องตอบโจทย์ทั้งหมดเทคโนโลยีแรกที่คิมอยากจะพูดถึงก็คือ Michelin Dynamic Response นะครับมันสามารถที่จะตอบสนองการขับขี่ได้หลากหลายรูปแบบเราเจอพื้นถนนที่เป็นแบบเปลี่ยนไปทางขรุขระถนนปูถนนยางมะตอยเวลาหักเลี้ยวซ้ายหักเลี้ยวขวาพวกนี้หน้ายางเนื้อยางมันสามารถที่จะตอบสนองการขับขี่ของคุณเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความปลอดภัยของ Michelin Pilot Sport 5 Energy ตัวนี้ก็ยังแบบตอบโจทย์ส่วนที่2เนี่ยเข็มขัดนั้นในยางที่เป็นแบบ Slim Belt นะครับซึ่งไอตัว Slim Belt แน่นอนอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้คือ Primacy 5 Energy เนาะเขาเนี่ยใช้วัสดุเล็กลงเพื่อระบายความร้อนได้ดีขึ้นแต่ความแข็งแรงเท่าเดิมเรื่องประหยัดพลังงานมันก็สามารถทำงานได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นแต่มันไม่ลดเรื่องของการเกาะถนนเทคโนโลยีที่3เนี่ยก็คือเทคโนโลยี Max Touch การสัมผัสของหน้ายางกับพื้นถนนเนี่ยมันแนบสนิทเพิ่มมากยิ่งขึ้นมันทำงานได้เต็มหน้าเพิ่มมากขึ้นเรื่องการยึดเกาะถนนไม่ต้องพูดถึงมันดีขึ้นแน่นอนอยู่แล้ว2เรื่องถ่ายเทรับน้ำหนักให้มันเต็มหน้าเนี่ยมันช่วยแบ่งเบาภาระในเรื่องของการสึกของยางมันก็ใช้งานได้เพิ่มมากขึ้นนะครับส่วนที่3นะครับ Bi Compound นะครับมันแยกเป็น2ส่วนก็คือ1เรื่องของการยึดเกาะถนน2คือเรื่องของ Energy การยึดเกาะถนนที่ดีเนี่ยมันต้องมีแรงต้านทานการหมุนที่เยอะแต่ว่าการที่ทำให้ประหยัดพลังงานแรงต้านทานการหมุนที่ต้องต่ำเขาสามารถทำเนื้อยางออกมาให้2ส่วนนี้แมทช์กันได้ต้องอายุยาวนานด้วยมันเป็นเทคโนโลยีมีความล้ำสมัยของการวิจัยของมิชลินจริงๆนะครับสุดท้ายเทคโนโลยีของเรื่องเสียงนะครับ Piano Acoustic Tuning นะครับช่วยในเรื่องของเสียงเขาใส่เทคโนโลยีตัวใหม่ตัวนี้เข้าไปมันก็จะเงียบขึ้นละรื่นสบายหูเพิ่มขึ้นสุนทรีเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นคือแบบตอบโจทย์เพื่อนๆแน่นอนนะครับไซส์ยางของเขาเนี่ยไม่ได้ไซส์ตลาดมากนะครับเท่าที่ผมดูใครใช้ไซส์นี้หรือว่าเปลี่ยนแม็กมาก็ใช้ได้นะครับส่วน EU Label นะครับเรื่องประหยัดน้ำมันเกรด A อีกแล้วเรื่องรีดน้ำอันนี้ A อยู่แล้วไม่ต้องพูดถึงเพราะว่า Pilot ตัวเก่าก็ A แล้วตัวนี้ก็ A เหมือนเดิมเรื่องเสียงได้ B ผมว่าก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานทั่วไปของยางสปอร์ตมิชลินประกาศมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังจะหายางเปลี่ยนนะรอได้เลยนะครับ Pilot Sport 5 Energy ผมว่าลายดอกยางคือสวยขึ้นนะถ้าแบบมองแบบเร็วๆนะแน่นอนเลยเรื่องรีดน้ำดีขึ้นมันจะมีรอยต่อระหว่างไหลยางจนถึงมาอีกฝั่งหนึ่งเลยซึ่งมันเป็นเส้นเดียวกันทั้งหมดเลยการรีดน้ำผมรับรองเลยนะว่า Pilot Sport 5 ที่ว่าดีอยู่แล้วนะมันดีกว่าเดิมแน่นอนก็ทั้งหมดทั้งมวลนะครับมี3เรื่องนะครับของมิชลินในปี 2026 นี้ตอนต้นปีนะครับมีตัว Pilot Sport 5 Energy ตัวใหม่เข้ามา Michelin Primacy 5 Energy ตัวใหม่เข้ามาแล้วก็ตัว Primacy SUV Plus นะครับจากรถกระบะยกสูง PPV MPV ก็จะย้ายไปที่ Primacy 5 ทั้งหมดนะครับติดตามคลิปรีวิวของคิมได้คิมจะมาบอกเพื่อนๆเลยครับว่ามัน better มัน the best ในกลุ่มตลาดยางวันนี้ไหมคิมจะต้องทดลองเอง SUV โยนตัวเยอะแล้วตัวนี้จะมาแก้ไขปัญหาได้ไหมตัวนี้ Primacy 5 Energy หน้าตาคือไม่เหมือนเดิมเลยมันจะสุนทรีจริงหรือเปล่าติดตามนะครับก็ขอบคุณเพื่อนมากนะครับที่ติดตามชมมาครับเราพยายามที่จะทำคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องยางรถยนต์ให้ดีที่สุดนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับเพื่อแจ้งเตือนแล้วก็สามารถสมัครสมาชิกช่องพรีเมียมของเราได้แล้วนะครับถ้าเพื่อนๆเคยใช้รุ่นไหนอยากคอมเมนต์ด้านล่างคอมเมนต์ได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ